กูนั่งดูดังอะไรทำกับพี่กษาแบบนี้ในรังเกียจซิงเกิลมัมไหม ก็ไม่นะ ฉันดูจบแล้ว มันคือหนังรักไอ้น้อง เพื่อนจะตายแล้ว แล้วก็เสียเพื่อนไปกันเถอะ อยากเก่งนั่นแหละบินขึ้นไปสิบินเฮียอะไรอีกเนี่ยนี่มันเรื่องอะไรกันอีกเนี่ยกูตอบให้ก็ได้อ่ะก็ไม่นะคำถามเฮียอะไรเนี่ยมึงดูเรื่องไททันเยอะเกินไปแล้วนะเบนนะมึงนี่เหี้ยนะถามนี่กับกูอะ กูขอโทษได้ไหมคือกูอยากได้อะไรคมๆสักอย่างก่อนลงกันแต่กูหาไม่เจออ่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ล้อมวงฟังนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเบนจากอันแคนนี่บอยและพี่คิวนะครับจากช่องดับเบิลคิวนั่นเองนะครับก็กลับมาแล้วนะครับกับพี่คิวของเรานะหลังจากที่ห่างหายกันเป็นนานเหลือเกินนะไม่รู้จะให้พี่คิวมาช่วยอัดอะไรดีนะครับจนกระทั่งพี่คิวมันเสนอมาเองในวันพุธที่แล้วนะครับว่าเหมือนเราติดค้าง Attack on Titan เอาไว้คลิปเก่าๆมันขึ้นมาไอ้ Fullmetal Alchemist อะผมก็เลยกดไปดูว่าคอมเมนต์เป็นยังไงบ้างนะเหลือ Attack on Titan นะครับก็เลยมาพูดว่าเฮ้ยคุณเบนเรายังไม่ทำ Attack on Titan เลยเนาะแล้วคุณเบนก็บอกเอาเลยไหมล่ะเอาเลยกูอยากย้อนเวลาไปตบหน้าตัวเองอย่างไรว่ากูทำอะไรแบบนี้ทำไมกูฆ่าตัวเองทำไมวะเพื่อคนดูลงท้ายด้วยเราสองคนก็เลยไปดู Attack on Titan Live Action นะครับภาคแรกมาแล้วนี่มันฝันร้ายของคนรักอนิเมะ Attack on Titan ชัดๆกูบอกเลยเรื่องนี้มันทำเมื่อปีเท่าไหร่นะ2015ป่ะคือเนื้อเรื่องในมังงะมันก็ยังไปไม่ได้ไกลมากขนาดหรอกตอนนั้นอะมันก็ยังมีไอความลับอะไรมากมายอยู่แหละแล้วเหมือนกับอาจารย์อิซายามะเองอะแกอยากให้ทำเวอร์ชันเนี้ยให้มันแตกต่างจากต้นฉบับแกไปเลยก็เลยได้ออกมาเป็นเวอร์ชันแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่ได้เฮี้ยอะไรเลยจริงๆเวอร์ชันนี้ หลังดูเสร็จผมพยายามคิดวิเคราะห์หรือว่าหาคำพูดคมหรืออะไรสักอย่างที่ได้จากเรื่องนี้ผมไปกินข้าวชั่วโมงนึงนะเพื่อให้ตัวเองตกตะกอนแม้แต่ตะกอนแม่งยังไม่มีให้ตกอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรไม่ได้อะไรจากการดูเรื่องเนี้ยหมายถึงว่าแบบคำคมหรือว่าการตกผลึกหรือมุมมองที่เกิดขึ้นกับตัวละครอ่ะมันไม่เข้าใจว่ามันต้องการอะไรแล้วมันจะพากูไปที่ทางไหนหนังเซอร์ไววัลไหมมันก็ไม่ใช่มันจะหนัง เอาตัวรอดมันก็ไม่ใช่ฉันดูจบแล้วมันคือหนังรักไอ้น้อง กูนั่งดูกูเฮ้ยแม่งหนังเอาตัวรอดว่ะไม่มีประเด็นการเมืองเท่าไหร่เป็นหนังเอาตัวรอดพอไปถึงฉากนั้นหนังความรักนี่นาบ้าชะมัดหนังความรักที่เปลือกมันคือการเอาชีวิตรอดจำนมไปทั้งทีกูจะบ้าเดี๋ยวไปถึงตอนนั้นแล้วเดี๋ยวผมมีประโยคที่จะพูดให้ในฉากนั้นด้วยกูเริ่มไม่ถูกเลยนะที่เป็นเรื่องแรกกูเริ่มไม่ถูกเลยนะเรื่องนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้บ๊ายบายครับลงเลย มาเริ่มเลยแล้วกันนะเอาว่าAttack on Titanเวอร์ชันนี้เนี่ยแม่งไม่เหมือนกับในมังงะเลยนะครับคือมันเป็นเหมือนกับกำแพงที่สร้างโดยมนุษย์ด้วยซ้ำไอ้กำแพงที่มันทำวอลต่างๆเนี่ยนะแล้วเหมือนกับเอเลนเนี่ยเป็นเด็กเหี้ยแบบของแท้เลยอะไรเงี้ยแบบทำงานแบบพาร์ทไทม์ก็อยู่ไม่ได้โดนไล่ออกทำเดือนเดียวก็โดนไล่ออกแล้วก็เป็นคนที่แบบเบื่อความซ้ำซากจำเจเบื่อที่ต้องแบบโดนขังในกรงนี้ถึงขนาดที่ว่าไปยืนอยู่บนจรวดตอร์ปิโดสักอย่างที่เป็นเหมือนจรวดที่มันด้านไปแล้วแล้วก็ถึงขนาดแบบกระทืบจรวดที่มันด้านไปแล้วเพื่อนก็ตกใจตัวมันก็บอกมันด้านไปแล้วมันจะตกใจที่อะไรคนที่เป็นอามินก็บอกว่าแล้วถ้ามันไม่ได้แล้วมันระเบิดขึ้นมาทำไงก็ตายห่าดิกูสนใจที่ไหนอ้าวคือตัวมึงอยากตายแหละแต่คนอื่นคือไม่แคร์คนอื่นเลยคือตายช่างแม่งอย่างนี้นิสัยตัวเอเลนเปลี่ยนไปในหลายด้านด้วยนะอย่างคอลเลฟมาแล้วกันอย่างตัวในช่วงแรกของไททันที่เป็นต้นฉบับเนาะเอเลนไม่ได้เป็นคนขี้หงุดหงิดแต่ว่าเป็นคนแบบคิดวิเคราะห์อยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วก็อยากรู้อยากเผชิญโลกกว้างแต่เอเลนอันเนี้ยอยู่กับคนอื่นไม่ได้ปรับตัวเข้ากับคนอื่นยากหัวดื้อหัวรั้นหัวร้อนขี้หงุดหงิดมากเห็นเลยว่าเป็นคนขี้หงุดหงิดไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามหรือว่าคนนั้นห้ามเตือนมันก็จะหงุดหงิดมันไม่ได้เป็นคนอยากรู้ด้วยซ้ำอันเนี้ยจะถามคุณเบนตรงนี้ด้วยคุณเบนคิดว่านี่เป็นส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งไหมอย่างในตอนแรกเอเลนในการ์ตูนมันเป็นเด็กแต่ในหนังเขาเลือกใช้เป็นวัยรุ่นเลย
โตแล้วรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเราเป็นคนดูอ่ะเราจะเห็นตั้งแต่เอเลนพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมแต่เรื่องนี้มันกระโดดข้ามเลยมาเป็นเอเลนวัยรุ่นซึ่งภาพจำของเราเอเลนที่เป็นวัยรุ่นมันคิดวิเคราะห์ได้นิดหน่อยถึงแม้มันจะยังใจร้อนอยู่แต่ว่ามันก็อ่านสถานการณ์เป็นวัยรุ่นเหมือนกันแต่มึงฉีกทุกอย่างของเอเลนตอนวัยรุ่นทิ้งเลยมันไม่ใช่เอเลนด้วยซ้ำอ่ะมันไม่คิดวิเคราะห์ไม่แยกแยะมันเจอใครมันต่อยหมดอ่ะมันแบบมันเป็นหาอะไรอ่ะกูจะปีนกระแพงอ่ะมึงเป็นทำไมอ่ะอย่างเงี้ยเจอทหารแม่งต่อยทหารมึงจะขังกูในกรงเหรอกูจะปีนออกไปกูจะออกไปสู่อิสรภาพไม่มีแรงขับเคลื่อนเฮียอะไรเลยอะไรเงี้ยงงอ่ะอยากออกไปข้างนอกโดยที่แบบ เราไม่เข้าใจมันด้วยซ้ำว่าทำไมมันถึงอยากออกไปขนาดนั้นอะไรเงี้ยมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากถามคุณเบนเหมือนกันนี่เป็นสิ่งสำคัญในอีกหลายอย่างที่ทุกครั้งที่เราเห็นการ์ตูนถูกเอามาทำเป็นหนังอาร์มินที่ไม่ผมทองเป็นยังไงก็ไม่จริงๆก็ไม่ถือนะก็ไม่เป็นไรนะแล้วตัวละครอื่นๆที่ผมไม่ได้เป็นสีอ่ะเป็นยังไงบ้างอันนี้โดยส่วนตัวไม่ค่อยติดมากว่ะเพราะว่ามันเป็นฟิลเหมือนทหารไงก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงคล้ายๆกันหมดก็คงไม่แปลกเท่าไหร่อะไรอย่างงี้แค่สีผมมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองแล้วมีปัญหาในการจำแนกแยกตัวละครไหมสมมติมันหันหลังหมดเลยแล้วกล้องมันถ่ายอยู่อย่างเงี้ยแยกออกไหมว่าใครเป็นใครก็ต้องมีบ้างเพราะมันนัวมากเอาจริงเละเทะไปหมดถ่ายเฮียก็ไม่รู้แบบคือหมุนซ้ายหมุนขวาคือค่อนข้างเลอะเทอะเละเทะพอสมควรแต่ถามว่ามันถึงขนาดแบบโอ้โหดูไม่ออกเลยใครเป็นใครขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าเป็นซีนหลังจิมก็จะพยายามแช่หน้าแช่อะไรอย่างเงี้ยให้ดูแหละกับการถ้าเกิดว่าฝืนหัวทองมาอาจจะตลกกว่าก็ได้นะฝืนหัวแดงมาอะไรเงี้ยอาจจะตลกแบบหน้ามึงเอเชียแต่หัวมึงทองก็ตลกนะที่ถามอันเนี้ยเพราะว่าผมก็คิดว่าเขาตั้งใจทำให้มันเป็นเหมือนคนจริงๆคนผมดำก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่ในชุมชนเดียวกันแล้วก็ชุมชนนั้นก็ทุกคนก็ผมดำหมดอันนี้ก็ผมก็เฉยๆเหมือนกันแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยตรงเวลามันคุยกันเร็วๆหรือมันสู้กันอ่ะหรือใครขี่เครื่องย้าย3 มิติแยกไม่ออกยูนิฟอร์มมันก็เหมือนกันแล้วความยาวของผมก็เท่ากันด้วยมีนิดหน่อยที่แยกไม่ออกแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอ่ะกำแพงกำลังเริ่มพังเป็นยังไงกับไททัน60 เมตรมันก็แบบว่าสวยมั้งประมาณนี้ก็คงจะสวยแล้วละมั้งซีจีประมาณนี้สำหรับหนังญี่ปุ่นและแอคชั่นมันก็มันก็ดูตั้งใจทำอยู่นะแต่ก็แปลกๆอ่ะเอาพูดตามตรงมันแปลกอยู่ตัวเดียวเลยนะมั้งคือเหมือนกับรู้สึกตัวอื่นมันเนียนกว่านี้ไงพอมันเป็นแบบเป็นเนื้อคนไปเลยที่มันไม่ใช่แบบกล้ามเนื้อแดงๆอ่ะมันรู้สึกว่าโอเคแต่พอเป็น60 เมตรมันดูซีจีลอยๆไปเลยอะไรเงี้ยถ้าที่เอาตัวอื่นคำรามโว้เกียอะไรไม่รู้โอ้กูงงมากทุกคนก็ต้องรีบหลบเข้าไปในเมืองขอเสริมตรงนี้ก่อนจะเข้าไปในเมืองกำแพงพังผมนั่งดูอยู่แบบกำแพงพังงานพร็อพงานหินดินทรายที่ทำดีนะผมนั่งดูก็แล้วก็ไททัน60 เมตรมันก็ยุคนั้นญี่ปุ่นก็ทำซีจีดีเป็นประมาณนี้แหละก็เข้าใจได้เรื่องการเวลาใช่ไหมแล้วควันดีนะเอฟเฟกต์ไฟดีความร้อนดีกำแพงพังปุ้มไททันวิปริตวิ่งเข้ามาแล้วกูตายเลยเอาคำว่าดีของกูคืนมาไม่ไหวมันก้าวล้ำเส้นของความเป็นภาพยนตร์ไปไกลมากๆมันแบบ กูไม่รู้จะพูดคำไหนให้มันเบาอ่ะพูดมาเถอะพูดมาเลยคือกูนั่งดูอยู่กูคิดในใจตัวเหี้ยอย่างนี้เหรอที่กูจะกลัวมันกลัวหน่อยนะแต่คือพยายามหาคำที่เบาที่สุดไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดออกมายังไงอ่ะมันไม่ได้เคลื่อนไหวแบบซอมบี้มันเคลื่อนไหวแบบคนแต่มันทำหน้าแห่ให้เรากลัวซึ่งสำหรับไททันหรือซอมบี้อ่ะมันจะมีความพื้นฐานของความน่ากลัวอยู่ด้วยความโหดหรืออะไรก็ตามแต่ไททันวิปริตมันวิ่งมาแบบคนเล่นตลกให้กันดูอ่ะกูอธิบายไม่ถูกเพราะวันนี้กูไม่ตกตะกอนเหี้ยอะไรเลยกูพยายามควานหาคำอะไรสักอย่างที่มันสวยแต่ว่ามันไม่มีอ่ะเอาตรงนั้นงานพ็อปดีนะแบบหมู่บ้านอ่ะเดี๋ยวจะชมเรื่องนี้ตอนที่มันบุกเข้าไปหมู่บ้านอยู่แต่ตรงเนี้ยผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันแบบมันจะกลัวก็ไม่กลัวแต่มันจะตลกมันก็สงสารคนทำหนังอุตส่าห์แบบเกรดสีแบบเข้มปัดดำปีมาแบบโอ้โหกะว่าแบบอยู่ในแบบทะเลทรายมืดมนมาเลยทั้งเรื่องจะมืดไปไหนไอ้เหี้ยหนังมืดชิบหายหนังโคตรมืดอ่ะแล้วหลังจากนี้ก็หมู่บ้านโดนจู่โจมจากไททันวิปริตนี่พ็อปดีจริงนี่พ็อปดีจริงพ็อปแบบระดับเคนชินเลยนะผมว่านะแบบพ็อปดีจัดเลยแบบชาวบ้านหนีตายเสื้อผ้าที่ใส่อุปกรณ์ที่ใช้อะไรเงี้ยมันโอเคนะมันค่อนข้างโอเคมากๆอะไรเงี้ย
แล้วแบบชาวบ้านเจอไททันของจริงเข้าไปคือแบบก็ร้องเหวอกันหมดแม้แต่ตัวเอเลนเนี่ยอะไรเงี้ยก็เหวอกันหมดแล้วคือต้องแยกจากกันไอ้ที่เอเลนได้เข้าไปอยู่ในที่หลบภัยส่วนมิคาสะไม่ได้เข้าพอมิคาสะไม่ได้เข้าเอเลนก็มิคาสะโอ้ยเปิดก่อนแล้วก็บอกมึงจะปิดทำไมไอ้พวกขี้ขลาด คือตัวละครหาเรื่องตายแหละตัวละครมันเป็นเหี้ยอะไรวะมันเป็นอะไรนักด่าวะมันด่าคนที่กำลังหนีตายว่าขี้ขลาดมันเป็นทำไมวะมันเปิดแล้วมันจะชนะไททันไหมมันทำไมแต่ตัวมันก็วิ่งหนีมาจากกำแพงนะมึงหนีมาอย่างไกลเลยแค่เพราะว่าคนที่มึงรักไม่ได้เข้ามาด้วยมึงด่าคนอื่นขี้ขลาดเพราะปิดประตูมันเป็นคนยังไงวะไอ้เนี่ยมันน่าจะช่วยตรงไหนวะกูไม่เข้าใจคิดอันนี้เหมือนกันไม่รู้สึกอยากเอาใจช่วยเอเลนเลยนิสัยมันแย่มากจริงไม่รู้สึกเข้าถึงความแค้นหรือความอยากรู้อยากเห็นของเอเลนเลยสักนิดเดียวไม่ใช่แค่เอเลนนะกับทุกตัวไปไม่ถึงเลยพาร์ทดราม่าที่เหมือนจะเศร้าก็ไม่ได้เศร้าเลยแล้วมันก็โดนแยกกันเอเลนก็ไปโดนขังอยู่ในเหมือนเป็นบ้านนั้นใช่แล้วไททันก็แห่จะมากินตรงนี้ต่างนะแรงจูงใจที่ทำให้เอเลนอยากเข้าหน่วยสำรวจเพราะว่าอยากฆ่าไททันที่กินแม่ตัวเองแต่อันนี้ไททันกินมิคาสะแต่มันไม่เห็นว่าโดนกินเต็มเพราะว่ามันเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ออกมาบ้าโลกนี้พังพินาศไปหมดแล้วฉันต้องเดินเซในดงอะไรก็ไม่รู้ที่มันพังกองต้องแพนรอบฉันคือกูก็ไม่อยากแซวนะคือเพราะนักแสดงเขาเสียไปแล้วไงแต่คือใช่คือวิธีการเดินแบบไม่เหมือนคนโพเทียคือเขาอยากให้เห็นว่าตัวเอเลนไม่เหลืออะไรแล้วสูญเสียไปหมดทุกอย่างในมุมคุณเบนคิดว่าการที่มิคาสะโดนกินเป็นแรงขับเคลื่อนตัวละครมากพอไหมผมเข้าใจนะหนังมันสั้นมันต้องการเวลาในการกระชับก็น่าจะมากพอนะมั้งเพราะว่าโดยรวมกับที่มันอยากออกไปสำรวจข้างนอกด้วยก็คงจะพอแล้วล่ะเพราะว่ามันมีการเกิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างหน่วยสำรวจแล้วนะอะไรเงี้ยคือจะต่างจากในมังงะเนาะที่แบบหน่วยสำรวจมันมีมานานแล้วแต่ว่าในหนังเนี้ยเหมือนกำลังจะเพิ่งสร้างเพื่อไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ของคุณเป็นอยู่ในมุมที่มากพอใช่ไหมของผมไม่มากพอไม่มากพอใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เล่าความสัมพันธ์กับมิคาสะเลยก็จริงมันไม่บ่งบอกว่าตัวมันชอบมิคาสะห่วงใยมิคาสะคือยังไงเป็นผู้ชายปากแข็งซ่อนแบบนั้นไว้เหรอแต่ว่ามันก็เล่าน้อยอยู่ดีขี้ขาดเปิดสิกูจะมีกูเข้ามาตอนก่อนหน้านี้ที่มีแค่ตอนเดียวที่มันวิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้ด้วยกันแต่นั้นก็น้อยอยู่ดีไม่พอให้เราแบบรู้สึกว่าให้คนดูรู้สึกว่าสงสารมิคาสะรักมิคาสะจังเลยว่ะไงหนาวเหรอเอาผ้าพันคอฉันไปสิไม่มากพอพี่กูไปดูหนังกับมึงกูก็เอาเสื้อกันหนาวกูให้มึงมันพิเศษยังไงมันก็เรื่องธรรมดามึงคิดอะไรกับกูปะเนี่ยนั่นมากพอไหมมากพอมัดใจน้องเบนไหมโอ้ยไปไหนก็ไปอาจจะมีแฟลชแบ็กไปถึงวัยเด็กนิดหน่อยมากวัยเด็กที่มากกว่านี้ว่าเล่าให้ฟังว่าแบบโตมาด้วยกันอยู่ด้วยกันในทุกช่วงเวลาแต่อันนี้แบบอยู่กับมิคาสะก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่พอมิคาสะจะโดนกินค่อยมาเสียใจครับมันดูสนิทกับอามินมากกว่ามิคาสะอีกแต่ความสัมพันธ์ของ3คนนี้แม่งเหมือนคนไม่สนิทกันแต่มาอยู่ด้วยกันถูกก็จริงเพราะมันเล่าน้อยหลังจากนี้ออกมาเจอความพังพินาศแล้วตามสคริปต์แหละใช่ไหมตามสคริปต์แบบว่าเข้าหน่วยสำรวจแล้วก็ตัวละครเยอะมากแล้วทุกคนก็คือเตรียมตัวจะไปสำรวจข้างนอกกำแพงกันละโดยที่แบบมันไม่ใช่ตัวละครที่เรารู้จักกันในมังงะเลยนะนอกจากอี3ตัวหลักเนี่ยมิคาสะอามินเอเลนนอกนั้นคือเปลี่ยนหมดเลยนะไม่มีรีวายไม่มีไลเนอร์แจนคอนนี่อะไรไม่มีเลยมีแต่คนที่เหมือนมีแต่คนที่เหมือนซาชาใช่ไหมกินมันฝรั่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบตลกนิดนึงก็เลยแบบขี่รถ10 ล้อกันออกไปไม่ขี่รถ10 ล้อนี่ว่าจะถามคุณเป็นเรื่องนี้เหมือนกันคิดว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ของไททันที่เปลี่ยนจากรถม้ามาเป็นรถยนต์รวมทั้งตอนมันเดินออกไปสำรวจมันใช้ไฟฉายที่มีแบตเตอรี่แล้วตรงนี้คิดว่าเปลี่ยนไปแล้วมันช่วยให้เรื่องเป็นยังไงบ้างมันก็ทำให้เหมือนรอสำหรับส่วนตัวคิดว่ารอจะไม่เหมือนกับในมังงะละกันอย่างน้อยยุคสมัยเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมดูภาค2มาแล้วไงผมก็เลยพอเข้าใจว่าทำไมมันถึงเซตติ้งรอไว้ประมาณนี้แต่ถามว่าเปลี่ยนไปมากไหมมันก็มีส่วนนะพี่อย่างที่พี่เห็นมันจะมีตึกรามบ้านช่องอะไรที่มันเป็นเหมือนตึกปัจจุบันที่แบบหรือไม่ก็ลดความเฮียอะไรก็ไม่รู้มันก็มีความปัจจุบันมากกว่าในหนังสือการ์ตูนละกัน
อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบสอดคล้องกันดีมั้งผมเข้าใจได้นะที่เขาเปลี่ยนเรื่องงบประมาณเรื่องไอเดียใหม่ๆผมเข้าใจได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่สิ่งที่รู้สึกว่ามันยังคงไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อย่างตอนหลังที่ซาชายิงธนูช่วยอาร์มินอะเทคโนโลยีในเรื่องมันก้าวไปไกลแล้วมันก้าวไปไกลกว่าการมายิงธนูช่วยกันถ้าพูดถึงอันนี้ก็รู้สึกอยู่เพราะว่าคือถ้ามึงเทคโนโลยีขนาดนี้มึงไม่ควรใช้อุปกรณ์3 มิติมึงควรใช้สักอย่างนึงเนี่ยข้อเนี้ยผมติดมากผมอยากรู้ว่าเหตุผลที่เปลี่ยนรถผมเข้าใจแต่ว่าเหตุผลที่ไม่อัปเกรดอาวุธก็คือใช้3 มิติเข้าใจมันเป็นกิมมิคของไททันแต่เหตุผลที่ไม่อัปเกรดอาวุธซึ่งมึงก็มีรถที่เอาไปชนขาไททันระเบิดแปลว่ามึงมีความรู้ในการใช้พวกนี้แต่ทำไมถึงยังใช้ธนูอยู่แล้วก็ในไททันต้นฉบับอันนี้เล่าให้ฟังนะผมไม่ได้เป็นคนบ้าต้นฉบับแต่แค่เล่าให้ฟังว่าในเรื่องมันใช้ม้าขี่ม้าใช่ไหมหรือใช้ม้าขนเกวียนมันทำให้สถานการณ์การสู้กับไททันนั้นกดดันขึ้นมากเพราะว่าถ้าม้าโดนกินมึงหนีจากตรงนั้นไม่ได้ถ้าเกวียนคว่ำมึงก็หนีจากตรงนั้นไม่ได้บีบคั้นตัวละครว่าถ้ามึงออกมาแล้วมึงตายแน่ถ้ามึงไม่มีพาหนะในการเดินทางแล้วมันก็เลยเข้าใจถ้ามันจะใช้มีดเล็กๆหรือธนูหรืออะไรนั่นก็เข้าใจแต่พอมาเป็นอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดูขัดกับคอนเซปต์โลกสมัยใหม่แต่บางอย่างมึงยังย้อนยุคอยู่เลยบางทีแบบอาจจะมีปืน AK เอามาใช้ยิงอะไรเงี้ยใช่ดูจากรถดูจากระเบิดมันอาจจะมีอย่างอื่นคือยังคงคอนเซปต์เครื่องเคลื่อนย้าย3 มิติเอาไว้แต่ว่าอาวุธอื่นๆอาจจะต้องถูกพัฒนาตามเทคโนโลยีของรถมึงมีน้ำมันแล้วนี่เพราะในเรื่องมันใช้คบเพลิงใช่ไหมแต่อันนี้มันใช้ไฟฉายผมคิดว่าอาจจะต้องมีหลายอย่างที่ถูกปรับเพื่อให้เรายกตัวเราเข้าไปใส่สถานการณ์นั้นแล้วเรารู้สึกบีบคั้นกดดันแต่เขาอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องการสร้างสถานการณ์มั้งเขาซีเรียสเรื่องความรักมากกว่าอะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะมีตัวละครใหม่ใส่เข้ามาที่เป็นแบบผู้หญิงนมใหญ่ๆแล้วเหมือนจะจีบเอเลนอะไรอย่างพูดตรงๆเลยกันเขาคือคนแสดงอลิสภาค 1นะเหรอน่าจะใช่คนไหนคนที่แบบเป็นพนักงานออฟฟิศที่ขาเจ็บอะไรตอนแรกๆเกมแรกๆนั่นนะใช่เบิ่มตัวละครเนี้ยก็โผล่มาอยู่กับเอเลนตอนกำลังกินข้าวหรือวางแผนหรือออกรบอะไรช่วงนั้นแหละสมองกูจำเหี้ยอะไรไม่ได้กูปฏิบัติต่อกันยากเหลือเกินจำไม่ได้เหมือนกันเอาว่ามันมีคู่อริด้วยเอเลนมีคู่อริด้วยคนหนึ่งที่เป็นแบบหัวล้นคล้ายๆคอนนี่แต่นิสัยคล้ายๆแจนแบบชอบแดกดันแล้วไปก็ตีกันต่อยกันนั่นแหละแล้วแต่ทรงผมคล้ายๆไลเนอร์นั่นแหละไม่รู้เป็นใครไม่รู้ใครช่างมันต่อยกันตีกันแต่ก็ไม่ได้เอาใจช่วยใครเลยอย่างที่บอกไปคือถ้าเป็นปกติเราอาจจะอยากจะช่วยเอเลนก็ได้ที่แบบเอเลนมันเจอสถานการณ์ขนาดนั้นมามึงไปถมถุยมันอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเว้ยอะไรเงี้ยเราคงปกติเราคงอยากจะช่วยอย่างนั้นแต่พอกลายว่าไอ้2 คนเนี้ยมันทะเลาะเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้มันงงงิงเลยก็แบบมึงต่อยกันไปแล้วที่น่าเศร้าระหว่างเรื่องเดินไปจนไปถึงไอ้ตึกล้างนั่นเอเลนมันไม่เคยพูดถึงมิคาสะเลยมิคาสะไม่เคยติดอยู่ในใจมันเลยอะไรต้องไปสำรวจตอนคืนวะมันไม่สำรวจตอนกลางวันวะกูก็ไม่รู้ฮันจิบอกว่าตอนคืนไททันจะหูตาไม่ดีตากูด้วยแม่งดูอะไรเนี่ยมืดกูดูไม่ออกเลยภาพมันจะมืดไปไหนวะขี่รถไปถึงเป็นเหมือนแบบตึกล้างที่เอาไว้เล่นบีกันกันขี่ไปถึงตึกล้างนั่นแหละเจอเสียงเด็กร้องเจอเสียงเด็กร้องกูจะบ้าไททันเด็กโอ้ยมันจะตายให้ได้เลยตอนเจอไททันเด็กตอนแรกมึงสงสัยไหมเด็กเฮียอะไรมันร้องตรงนี้วะสงสัยมันนอกกำแพงไม่สงสัยหนังเรื่องเฮียเนี่ยกูไม่สงสัยเฮียอะไรเลยไม่มีแบบป้าเด็กอะไรมันร้องนี้ไม่มีสงสัยนิดนึงฉันสงสัยแบบนี้แม่อาจจะเป็นไททันแล้วทิ้งลูกเอาไว้แต่ว่าแม่แบบติดอยู่ในซอกตึกออกมาไม่ได้แต่ลูกอยู่นอกตึกตอนแรกที่คิดไว้แบบนี้เจอไททันเด็กท่านเด็กค่อยกูตายเลยแม่เขาแล้วเด็กร้องเสียงดังเลยนะทำให้แบบไททันรอบๆมาลุมโจมตีเกิดเป็นซีนแอคชั่นก็ถือว่าเป็นฉากใหญ่ฉากหนึ่งของเรื่องอะไรนะก็แบบเสียกำลังพลไปเยอะนู่นนี่นั่นไอ้คู่รักที่แบบอะไรนะบาดเจ็บกันนู่นนี่นั่นคือเสียกำลังพลไปเยอะมากฉันถามคำถามเดียวจำทรงผมผู้ชายที่มันเป็นคู่รักกันได้ไหมจำไม่ได้พี่กูก็จำไม่ได้เห็นไหมไม่ผูกพันกับตัวละครไหนเลยตัวละครมันเยอะพี่ยอยกูจำหน้าไม่ได้ด้วยซ้ำหน้าตามันเป็นยังไงกูจำไม่ได้เฮียคือแบบอยู่เป็นมีกระสายไปก็ล่อนมาระหว่างที่ทุกคนสู้กัน
ความวุ่นวายเกิดขึ้น เอเลนปะลำดาบ ลำดาบท่ามกลางแสงจันทร์เพื่อนจะตายแล้วแล้วก็เสียเพื่อนไปกันเถอะใส่มาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ถ้าสมมติตัดตรงนี้ออกเรื่องก็ยังเดินได้ปกติหัวสีแต่ใส่มาให้เพราะว่ามันเท่เอาเวลาลำหยิบขึ้นมาโอเคไม่มีดาบบินเช็คแก๊สเช็คตะขอที่ยิงเหมือนที่ไททันต้นฉบับนั้นเป็นเพราะว่าจะเอาไปใช้จริงๆก็ต้องเช็คความถูกต้องใช่ไหมคือสรุปแล้วเอเลนก็ไม่ได้มีบทบาทที่สำคัญเลยนะไอการศึกครั้งนี้เอาง่ายเป็นตอนเปิดตัวมิคาสะกับผัวกินแอปเปิลของมันว่าแล้วมิคาสะก็มาช่วยใช่ไหมพวกนั้นอ่ะทำการความวุ่นวายมิคาสะก็โผล่มามาพร้อมกองกำลังเสริมจบศึกนี้ไปใช่เอามิคาสะมาก่อนแล้วก็กินแอปเปิลก่อนหน้านี้ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนก่อนหน้านี้มันมาคุยกับมิคาสะเอเลนอ่ะบอกว่าฉันนึกว่าเธอตายไปแล้วมิคาสะก็เลยบอกว่าเพราะนายปล่อยให้ฉันตายไงแล้วก็โชว์แผลเป็นให้ดูแล้วไอ้นั่นอ่ะก่อนหน้านี้ก็คุยกับเอเลนเหมือนกันอยากใช้เป็นอย่างนั้นอยากเก่งนั่นหรอบินขึ้นไปสิ บินเหี้ยอะไรอีกเนี่ยนี่มันเรื่องอะไรกันอีกเนี่ยคือมึงพูดปกติได้ไหมแบบไม่มีคำคมหรือไม่มีเหี้ยอะไรก็ได้แบบคุยปกติอ่ะอยากเก่งเหรอก็พยายามดิไม่ได้อยากเก่งเท่าฉันไม่ได้บินขึ้นไปสิท้องฟ้านั่นนะเป็นของนายมันกว้างใหญ่บินขึ้นไปอะไรวะคือโลกมันก็ไม่ปกติแล้วมึงยังไม่ปกติอ่ะแล้วไอเนี่ยแม่งตัวสะอาดด้วยนะใช่ทุกคนอ่ะตัวเปื้อนหมดเลยอันนี้ขอชมเสื้อผ้าทำดีอะไรดีทุกคนเปื้อนหมดรู้สึกว่ามันผ่านการต่อสู้จริงแต่นี่หน้าขาวจั๊วคอปกยังตั้งแล้วก็มาเจออันนี้แล้วหลังจากนั้นมิคาสะกับเอเลนก็คุยกันเรื่องเปิดแผลเป็นให้ดูแหละกูชอบมากท่ามกลางความตายมิคาสะเล่นเปียโนกูตายแกเล่นสมัยเลยก็รู้อยู่เสียงดังเอาแกเขาก็บอกอยู่ไอ้เหี้ยเลยอีกตัวนึงไอ้แต่พอเจอมิคาสะเมินใส่ไปตะโกนข้างหน้าตึกเดี๋ยวก่อนจะไปถึงนี่เดี๋ยวกูจะขยี้มันอีกตั้งเป้าไว้ตั้งแต่รู้จักมันแรกๆแล้ว2015หนังเอาตัวรอดยังไงก็ต้องหยิบกิมมิคของการเอาตัวรอดความดราม่าหรือการเมืองมาใช้ไอ้นั่นเข้ามาหามิคาสะแล้วก็กอดมิคาสะกินแอปเปิ้ลอะไรกูนั่งดูอยู่อย่างเงี้ยกูนั่งดูอยู่ตอนนั้นมันยังไม่เดินมาหามิคาสะกินสิเธอนะแล้วกอดคอกูนั่งดูดังอะไรทำกับมิคาสะแบบนี้ส้นตีนเหรอไททันอะไรทำแบบนี้ไททันโชว์ความรักมึงบ้าแล้วไปเซ็นเซอร์ให้กูด้วยนะทุกคำที่เป็นคำหยาบกูพูดอย่างนี้เลยกูบอกไททันมันป้ามึงโชว์ความรักมันเป็นหนังรักได้ไงไททันน่ะกูจะตายกูแบบมึงเชื่อไหมกูทั้งกำหมัดแต่ในใจกูก็คิดในใจว่ากูจะโกรธกับเรื่องเหี้ยนี่จริงๆเหรอใจกูครึ่งนึงโกรธมากแต่ใจกูครึ่งนึงก็ช่างแม่งอ่ะส้นตีนทำอะไรก็ทำใช่จุดนี้เป็น turning point ให้เอเลนมีไฟในการบินขึ้นไปสิเหรอโกรธเอเลนโกรธออกไปเจ๊มาปิดปากอย่าเสียงดังเดี๋ยวไททันมันได้ยินมึงตะโกนเหี้ยอะไรมึงบ้าวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงก็เพิ่งโดนเล่นงานมาอะไรเงี้ยสัตว์จึงจะมาตะโกนคุยเลยไอ้สัตว์แทนที่จะหาหมอนหามือเหี้ยอะไรมาอุดปากเองเนี่ยกูโดนไอ้เนี่ยเหี้ยกูนั่งดูอ่ะกูคิดในใจไอ้สัตว์นี่พอด ATR ป่ะเนี่ยผู้กำกับชอบอะไรแบบนี้ป่ะหลังจากเอามือมาปิดปากเสร็จไปนั่งอยู่ในมุมตึกกัน2 คนนายนะรังเกียจผู้หญิงแบบฉันไหมล่ะเนี่ยเขาบอกว่านายน่ะรังเกียจคนเคยมีลูกไหมก่อนด้วยรังเกียจแบบเรื่องอะไรเองก็งงท่านบอกว่ารังเกียจคนเคยมีลูกไหมกูฮะหนังรักเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยก็นั่งดูดิเนาะแล้วก็แม่งเปื่อยแล้วว่ะแล้วเจนั่นเลยบอกว่ามานี่สิเอามือมาจับนมฉันกูนั่งดูเงี้ยดังกูมึงเชื่อป่ะคอควายของกูมีมากกว่า10 คำกับฉากเนี้ยเอามือมาจับนมฉันสิมึงไม่ทำเรื่องอื่นวะทำไททันทำไมถ้าอยากใส่พล็อตแบบเนี้ยไททันไม่เคยโชว์เรื่องอะไรแบบนี้ออกมาเลยแก่นของไททันไม่ใช่แบบนี้อ่ะเคยพูดในหลายๆเรื่องที่ทำ adaptation แล้วว่าคุณจะเปลี่ยนใหม่ได้เลยไม่มีปัญหามึงขำเชื่ออะไรเนี่ย
กูอยากเห็นกูอยากออนเวอร์ชันอันเซนเซอร์มึงเอางี้อัดกับมึงมา50-60 EP มึงเคยได้ยินกูพูดคำนี้ไหมกูไม่เคยเลยสำหรับกูเรื่องเชี่ยนี่คือหนักมากจริงๆทำให้ตัวกูพูดคำนี้ออกมาได้อะ เดี๋ยวกลับมาจริงจังก่อนเดี๋ยวเขาก็ด่ากูอีกจับนมกันเสร็จไอ้คู่ข้างๆมันก็เลื้อยกันแล้วจะเอากันแล้วท่ามกลางคนตายและคนฆ่ากันมึงมีเวลาแลกแลคโตปาซิลัสกันที่ลิ้นกูจะบ้าเอาเดี๋ยวเราก็ตายแล้วเราก็มีความสุขกันก่อนเป็นไงแนวคิดเท่านั้นแหละเดี๋ยวเขากลัวว่าเด็กไปดูในโรงจะเจียวโดสั่งเอาไททันมาจับอีซิงเกิลมัมไปแดกฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายกรามตายหาไปเลยแดกมันแล้วหลังจากนั้นมึงก็แดกเอเลนแล้วให้หนังจบตรงนี้เลยกูไม่อยากดูแล้วกูทรมานชิบหายขอเสริมเมื่อกี้บอกว่าผมเคยพูดหลายครั้งแล้วเรื่อง adaptation ว่าคุณจะ adapt แบบไหนไม่ว่าทำเลยแต่ว่าขอให้แก่นมันยังอยู่ได้ไหมเรื่องอะไรที่มันเล่าแบบไททันมันเด่นด้านการเมืองปริศนาใช่ไหมพาร์ทแรกการเมืองปริศนาความโหดร้ายการฆ่าฟันกันคุณค่าชีวิตมนุษย์ที่มีน้อยเหลือเกินมันเด่นนั่นเนี่ยหยิบสักอันก็ได้มาเล่าส่วนการเมืองให้มันเบาบางก็ได้ส่วนอันไหนที่เรื่องไม่ได้เล่ามันก็ไม่ต้องไปเล่าก็ได้อย่างเรื่องเพศไททันหัวใจมันไม่ได้เล่าเรื่องเซ็กอะสำหรับผมแค่เอาหัวมาชนกันแล้วมองหน้ากันเท่านี้ก็พอแล้วในหมวดของไททันนึกออกไหมหรือหอมแก้มกันเท่านี้ก็พอแล้วหรือกอดกันมันพอแล้วอ่ะมันพอแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องจับนมฉันสิท่ามกลางคนตายมึงมีเวลามันจับนมกันรวมทั้งไม่จำเป็นต้องใส่ฉากจูปากมาด้วยแต่ก็ใส่มาเพื่ออะไรมันช่วยขยายอะไรคือทำให้กูงงแบบหนักว่าสรุปแล้วหนังมันต้องการอะไรจากกูอ่ะใช่มันอยากให้เราโฟกัสโลกที่โหดร้ายเอาชีวิตรอดหรือโฟกัสความรักแต่กูมั่นใจว่าเขาอยากให้เราโฟกัสความรักเพราะไอ้เฮียเอเลนอ่ะมึงเชื่อป่ะถ้าตอนนั้นมีบุหรี่ลุกไปสูบบุหรี่เลยนะใจมันแตกสลายโดน NTR ไปแล้วกูมั่นใจว่ามันต้องมีซัมติงแน่นอนเพราะว่าไอ้เฮียนั่นน่ะสามารถกอดมิคาสาได้จากด้านหลังคนที่รู้จักหรือแค่เพิ่งคบกันแรกๆกอดกันจากด้านหลังไม่ได้หรอกโดน NTR ไปแล้วไอ้สัตว์กูบอกเลยพอดโดนกินเลยเนี้ยไอ้สัตว์ไม่รู้ว่ะอธิบายไม่ถูกมันโคตรเฮียไททันก็บุกไททันบุกก็กินอีซิงเกิลมัมไปซิงเกิลมัมก็ตายห่าไปบทมาให้เอเลนจับโนนก็ตายแค่นั้นไอ้เฮียโคตรควายเลยสัตว์เอเลนไม่ได้อยากจะแก้แค้นให้มึงแม้แต่มิลลิเมตรเดียวได้ซ้ำไอ้สัตว์อีคู่รักก็ผัวตายตัวขาดครึ่งขึ้นรถบรรทุกขี่รถบรรทุกไปชนขาไททันรถระเบิดไอ้สัตว์เปลืองทรัพยากรเป็นอย่างยิ่งแม่งทำเฮียอะไรกับพวกมึงกันวะเนี่ยโคตรไรประโยชน์เลยคนได้สาระชิบหายมันจะมีตอนนึงฮันจิมันพูดมั้งว่าตอนนี้เรามีเครื่องเคลื่อนย้าย3 มิติแล้วตอนที่มันเข้าหน่วยใหม่แปลว่าพวกมันอ่ะยังฝึกมันไม่เต็มที่เลยแต่ต้องถึงเวลาออกไปสู้แล้วมึงเอาพวกเนี้ยที่ยังฝึกไม่เสร็จไปสำรวจเนี่ยนะมึงคงชนะหรอกต้องการอะไรฟันท้ายทอยฟันท้ายทอยกูเนี่ยกูไม่ไหวละจริงๆแล้วเขามีอะไรนะห้องลับใช่ไหมที่มันมีไอ้หน่วยดำๆมาช่วยอ่ะแล้วก็เข้าห้องลับเฮียอะไรไม่รู้สุดยอดอะไรของแม่งอ่ะใช่ไหมแต่มันยังไม่ได้เข้าลงไปมันยังไม่ได้เปิดปริศนามันยังไม่ลงใช่ไหมแต่แค่ตอบว่ากูจำไม่ได้แล้วจริงสมองกูไหลไปแล้วหลังจากนั้นเอเลนก็เป็นบ้าย่ายฉันจะบินไปไม่รู้บินไปทำเฮียอะไรก็ไม่รู้แรงจูงใจก็ไม่มีอยากชนะใจมิคาสะกูก็เลยใส่เครื่องขึ้นจากเซนติแล้วบินไปฟันมั่วแม่งเลยแล้วไอ้ผัวมิคาสะแม่งยืนบนตึกบินไปนั่นแหละแรงอีกฟันแรงอีกไอ้เอเลนได้ใจเลยเริ่มได้ใจแล้วไอ้สัตว์สักพักบินแรงไปหน่อยขาขาดโดนในนั้นแดกขาไอ้เหี้ยแดกเปิดบางครั้งเราก็สวยนะคนเราก็สวยนะบางครั้งกินแอปเปิลหันหนีละคือแบบเหมือนเชียร์มวยคือไอ้เหี้ยแฟนมิคาสะเนี่ยแม่งฉลาดนะเว้ยรู้ว่าเอเลนจุดเดือดต่ำนี่ส่งไปตายส่งไปฆ่าแม่งเลยช่วยก็ไม่ช่วยแล้วกูจะได้รักกับมิคาสะใช่เชียร์มวยข้างบนแล้วก็ตัดภาพอามินกำลังจะโดนแดกเอเลนก็อามินจะโดนแดกไปโดนแดกแทนอามินแล้วมันกระโดดข้ามด้วยนะว่าเอเลนพุ่งมายังไงใช่อ่ะมันเอเลนแค่ลุกขึ้นมาเชื่อต้องไปแล้วสินะแล้วมันก็กระโดดข้ามไปฟึบมาช่วยอามินอันเนี้ยไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรแล้วหลังจากนั้นพอมันโยนออกไปมันก็โดนกลืนลงไปอันนี้ขอชมด้วยขอใช้คำว่าชอบนะที่เขาแบบขยายในท้องให้เห็นอันนี้ผมว่าสดใหม่ดีได้เห็นมุมมองใหม่ๆของการเล่าว่าแบบกินลงไปในท้องแล้วก็มุมกล้องทำดีด้วยแบบกล้องตามลำไส้ไปแล้วก็ลงไปเจอ
มีไททันเป็น100 ตัวที่จะกินมันต้องเจ๊เบิ่มเท่านั้นลงไปเจอเจ๊เบิ่มมันเป็นบุพเพสันนิวาสกันอะยังไงก็ต้องเจอกัน อามินก็เลยบอกว่าเขาไปมาช่วยฉันอะแต่ว่าเขานี่คือเหลือแต่แขนหรือขาเขาก็ไม่รู้ไอ้มีสาบินลงมาเศร้าเลยเศร้าทำไมไม่ได้สนใจเลยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เห็นจะสนใจเอเลนเลยผัวใหม่ก็มีแล้วโชว์แผลให้ดูเล่นเปียโนโชว์อีกแล้วพอเอเลนตายอะไรกูไม่เข้าใจความสัมพันธ์พวกมึงจริงๆใช่ลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไรอ่ะสมองกูเหลวทุกครั้งเลยแล้วมันก็เล่าให้ถึงความดราม่าให้ฟังว่าเอเลนเป็นคนสำคัญขนาดไหนสำหรับตัวอามินแต่ที่ฉันประทับใจอามินมากเอาไอ้เครื่องเสียงอันนั้นมาในสนามรบด้วยกูไม่รู้เอามาทำไมให้ตัวเองนะแต่ว่าอามินบอกว่าอ๋อเด็กที่ให้อันนี้ฉันน่ะให้เอามาซ่อมอ่ะเขาตายไปแล้วน่ะฉันก็เลยพกมาท่ามกลางสนามรบแล้วถ้าเป็นเครื่องรางเท่านี้กูเข้าใจแม่งเครื่องเท่านี้พกมาในสนามรบด้วยกูก็ไม่รู้เอามาทำไมเสียงดังเลยเครื่องแม่งมีกษัตริย์ก็พยายามจะแบบกำจัดไททันเท่านี้ได้เพื่อระบายความแค้นที่เอเรนโดนแดกเข้าไปสักพักหนึ่งไปปุ๊บปั๊บเจอไททันตัวหนึ่งเข้ามันกำลังเหมือนขย้อนอะไรออกมากลายเป็นไททันจู่โจมมาไอสัตว์จากในท้องไอ้เหี้ยวันฟอกอันนี้เป็นยังไงอยากชมไหมหรืออยากชมอะไรไหมเดี๋ยวคนจะว่าเราด่าแล้วไม่มีคำชมชมก็ได้วะชมก็ชมวะเหมือนในมังงะเลยเป็นซีที่แบบออกมาแบบว้าวมีความใกล้เคียงมังงะนะแต่ภาพมันมืดไงคือประเด็นภาพมึงมืดเขียวๆอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่านี่คือความหวังอ่ะพี่คือในมังงะผมรู้สึกว่าตอนเอเลียนออกมามันรู้สึกว่าไอ้เฮียนี่คือความหวังปะวะอะไรเงี้ยแต่นี่มันออกมามันแบบมันมืดดำๆมันไม่ได้บิวอัพด้วยแหละมันก็ไอ้เฮียอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจอ่ะตัวตะป่ำแล้วก็เริ่มโจมตีไททันตัวอื่นฟิลมีมวยอะไรเงี้ยฮันจิก็วิเคราะห์เฮ้ยไอ้ที่นี่ไททันมีมวยกูไม่เคยเห็นมาก่อนมีทรงนะเนี่ยมีทรงมีมวยแถมช่วยมนุษย์ด้วยเฮ้ยแปลกๆแล้วกูนั่งดูกูคิดคนเดียวว้ายโคตรเท่ไททันมุนเลตไททันลักไซโคตรเท่เลยกูคิดอย่างนี้จริงๆเราก็นั่งดูโอ้ยโคตรเท่ไททันลักไซว่ะมันเท่จริงๆไอ้ร่างกายของไททันจู่โจมที่เป็นเอเลนผมว่าทำดีนะแล้วก็ควันไอรอนก็ทำดีด้วยแต่โดยรวมฉันเหมือนนั่งดูฟอร์ตไนท์เอ็กไททันอ่ะมันเหมือนฟอร์ตไนท์เอ็กไททันแล้วแบบเรารู้สึกไม่จริงจังแล้วก็ตลกใช่ไหมแต่ข้างในมันอะจะเป็นจะตายดิ้นทุรนทุรายทุกทรมานมากเพราะว่ามันดูไม่จริงมันส่งพลังมาไม่ถึงเราด้วยนั่นแหละเป็นปัญหาใหญ่ของไททันอันนี้มันดูติดเล่นอะแต่ว่ามันจะตายกันแล้วนะตะเกียกตะกายกันเลยแต่มันติดเล่นอย่าหายอย่าผัววิกษาไปมึงไปเลยนั่นแหละเจียมวยเอามันตีศอกมันสับศอกตีเข่าต่อยมันที่คนรู้อะไรนั่นสรุปเอเลนก็แบบจะกำลังจะทำร้ายมิกาสาแล้วหยิบมิกาสามาแล้วมิกาสาก็นี่คือเอเลนเหรอเอเลนหรือนี่คือบาปกรรมที่ฉันNTR9 เฮียอะไรไม่รู้ไอ้นั่นเอเลนก็คว้างทิ้งแล้วตัวมันก็แบบกลับร่างทุกคนก็เข้ามาดูผ่าหลังคอดูเด้งเป็นแคปซูลออกมาเลยแล้วก็พบว่าข้างในนั้นมีเอเลนอยู่นั่นเองตึ้งจบภาค 1เย้จบคลิปแล้วดีใจวันนี้กูเจ็บคอมากเลยกูตะโกนผมขออภัยที่ผมตะโกนด้วยนะครับผมขออภัยไปตรงนี้เลยดีใจจบแล้วมันจะสรุปหนังเรื่องนี้ต้องการเฮียแล้วกูไม่รู้พูดจริงๆนะผมพยายามควานหาอะไรสักอย่างแบบคีย์เมสเสจของเรื่องนี้คืออะไรสิ่งเดียวที่ผมได้กลับมามันคงเป็นความรักทำให้คนตาบอดมันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ที่มันอย่างรักคือจนสุดหัวใจมันเอาชีวิตรอดมันก็ไม่ได้โชว์พาร์ทเอาชีวิตรอดหรือทริคในการเอาชีวิตรอดมันจะโชว์การเมืองที่บทขยี้กันมันก็ไม่ได้โชว์จะโชว์อะไรเท่ๆก็ไม่ได้โชว์นะมันก็ไม่ได้เท่ฉากมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะเอาดีมันก็วูบวับแล้วมันก็ลอยแบบดูแล้วมึนหัวนิดนึงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือไอ้ที่รู้สึกว่าCG มันโอเคนะคือตัวไททันที่แบบยิ้มหลอนๆแล้วก็วิ่งแก้ผ้าอะไรเงี้ยมันก็พอโอเคอยู่มันดูแบบมูดได้อยู่แต่อย่างอื่นมันไม่ได้เลยของผมที่โอเคคือเครื่องเคลื่อนย้าย3 มิติที่ทำคนไปอันเนี้ยเป็นอันที่ผมชอบสุดในเรื่องแล้วผมว่าเขาทำดีซาวด์เอฟเฟกต์เหมือนด้วย
ผมแม่งลอยชิบหายเลยเฮียเหมือนมันเป็นแบน แต่ ไทไททันวิปริตอะแม่งไม่ได้เลยเหมือนกูเล่นกับหลานกูอะแฮ่จะมากินแล้วจ้ะมันแบบมันเหมือนที่บอกมันจริงจังเว้ยแต่ว่ามันส่งความไม่จริงจังมาหาเราผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า adaptation ที่ทำจากหนังทำจากการ์ตูนมาเป็นหนังมันหาตรงกลางยากยิ่งเรื่องที่มันแฟนตาซีมากๆมันจะหาตรงกลางของความไม่แฟนตาซีในโลกจริงกับความแฟนตาซีไม่ค่อยเจอไททันเรื่องของมันจริงมากๆเลยนะทุกเรื่องเลยนะของมันจริงมากสามารถเล่าออกมาได้เลยแต่พาร์ทแฟนตาซีของมันอ่ะมันแบบแฟนตาซีสุดทางเลยเห็นไหมเขาเลยเล่าพาร์ทหรือทำงานพร็อพที่เกี่ยวกับคนออกมาดีแต่พอมันแฟนตาซีมันหาตรงกลางไม่ได้รวมทั้งอนาโตมีคนไททัน60 เมตรไททันจู่โจมอ่ะมันแบบมันพลิกไปพลิกมามันไม่มีตรงกลางเนี่ยผมว่าเป็นความยากถ้าจะเป็นคำชมคงเป็นก็พ่วงกับเลือกเส้นทางในการเอาคนมาเป็นไททันวิปริตผมไม่รู้จะเรียกคำชมได้ไหมผมขอชมเขาขับคำว่ากล้าแล้วกันแต่ความกล้านั้นมันก็ไม่ได้ทำออกมาดีอ่ะภาพมันมืดฝุ่นก็ฟุ้งเหมือนฟิลจะให้เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันจริงจังมากนะแต่คาแรคเตอร์พวกมึงปัญญาอ่อนทุกตัวอีเหี้ยนึงอย่างแค่จับดมกันไอตัวนึงก็จะเอากันอีเหี้ยนี่ก็ล้ำดาวฉุยฉายไอ้เหี้ยซาชาก็ไม่มีมิติอื่นเลยกูกินข้าวอย่างเดียวข้าวหมดแล้วเหรอกูกินข้าวไม่มีมิติอื่นเลยไอ้เหี้ยอาวินก็กลัวอย่างเดียวไม่ได้โชว์ความฉลาดแผนการนี่ผู้บัญชาการในอนาคตเหี้ยอะไรเลยมิคาสะก็ไม่พูดเหี้ยอะไรเลยพูดแดกแอปเปิลเดียวเล่นเปียโนเขาชื่อกิโกะป่ะนักแสดงใช่เลยกิโกะนางแบบกูอยากเห็นบทที่กิโกะมีอ่ะว่าพูดกี่คำตอนอ่านบทอ่ะไม่มีบทให้พูดอะไรเลยมีแค่ช่วงต้นตัวมิคาสะเป็นคนเงียบแบบนี้เหรอไม่นะเขาข้างรักเอเลนจะตายมิคาสะเนี่ยถวายหัวให้เอเลนตายแทนเอเลนยังได้แต่นี่ยอมให้เขากอดแล้วก็เป็นคนไม่พูดอะไรเลยคือไม่แพร่มเลยอ่ะไม่พูดไม่อธิบายไม่ถามไม่ดึงคอเสื้อมาทำไมนายถึงเป็นแบบนั้นไม่มีวันนั้นเกิดอะไรขึ้นมันรูทเซอร์มันไม่มีแอปเปิลกูจะกินแอปเปิลก็สีสวยสีสดใสด้วยแอปเปิลเหมือนแบบเพิ่งแวะสักร้านสะดวกซื้อแล้วเอาเข้ามาใส่ฉากเลยอ่ะนั่นแหละมันไม่รู้จะโฟกัสอะไรจริงอ่ะมันเลอะเทอะสำหรับผมเรียกมันว่าหนังรักเลยใช่ไหมคือมันมีช่วงที่ดูจริงจังนะมีพร็อพที่ดูจริงจังมีระเบิดมีชุดทหารมีอาวุธมีสีหน้าคนที่แบบบางทีก็รู้แหละว่าจริงจังมีพร็อพบ้านระเบิดอะไรเงี้ยเฮ้ยมันดูจริงจังมากเลยแต่พอเป็น acting แบบญี่ปุ่น acting แบบการ์ตูนใส่ความเป็นไททันเข้าไปแม่งพังยับเลยอ่ะช่วงท้ายอ่ะที่ทำกลางคืนอ่ะเขาถ่าย Day for Night แน่นอนคือถ่ายกลางวันย้อมเป็นกลางคืนแล้วพอย้อมปุ๊บมันมืดหนักเลยผมว่าเขาหลีกเลี่ยงแสงธรรมชาติเพราะว่าน่าจะถ่ายนานแล้วแสงน่าจะไม่คอนติเนียต่อกันควันฝุ่นดินหินปิวหมดแยกไม่ออกแบบแยกเลเยอร์การดูไม่ออกอ่ะเหมือนที่คุณเป็นบอกภาพมันแบนใช่ไหมพอแบนมันไม่มีเลเยอร์ได้ภาพแบนมันเหมือนฝุ่นดินแล้วก็สโมกควันอ่ะอยู่ในเลเยอร์เดียวกันแล้วคนก็อยู่ในเลเยอร์นั้นใช่อยู่หน้าเดียวหมดเลยแบบอะไรวะผลงานตัดแปะมันไม่มีแบบตื้นลึกหนาบางอ่ะจะชมว่าหนังภาพสวยก็ไม่ได้ว่ะมันรู้สึกได้ว่ามันพยายามทำให้มันสวยจริงๆมันเหนือกว่าเรื่องอื่นจริงๆอะเรื่องอื่นเขาอาจจะบริหารจัดการดีกว่านี้บ้างผมไม่รู้อะเรื่องนี้มันดูแบบบริหารจัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะกลายเป็นว่าคิดเละเทะคิดว่าไททันสเกลใหญ่เกินไปไหมอุ้ยใหญ่มากเทียบกับงบที่มันมีมันน่าจะใหญ่มากนะเอาจริงๆใช่ไหมฉันคิดแบบนี้เหมือนกันคนอย่างน้อยคนต้องเยอะยิ่งฉากบ้านถล่มตอนแรกอะเห็นเลยว่าคนเยอะมากงานพร็อพอย่างเงี้ยแล้วงานพร็อพนั้นระเบิดทิ้งด้วยนะเขาน่าจะเรื่องงบจำกัดด้วยแหละเข้าใจคนทำงานอยู่ดีแต่ว่าเมื่อโดยรวมของมันออกมามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่เฮียอะไรมึงด่าควยออกมาไอ้สัตว์กูไม่อยากก็เดี๋ยวเขาจะด่ากูว่าแบบกูไม่ชมอ่ะก็เขาบอกว่าอยากให้ชมไปด้วยด่าไปด้วยก็อยากชมมันอ่ะบางทีมันไม่มีอะไรชมก็ไม่ต้องชมก็ได้เนาะมันไม่มีไม่รู้ก็กลัวก็เดี๋ยวเขาว่าแบบมาด่าหนังอย่างเดียวนะมึงชอบมึงก็ไปดูมันมาแล้วไหนดูแล้วบอกกูทีนี้มันเป็นหนังที่อะไรกันแน่สำหรับฉันน่ะไม่มีการเมืองก็ได้นะไม่มีอยู่แล้วพี่ถึงไม่มีการเมืองก็ได้ไม่มีแรงจูงใจที่ขับเคลื่อนตัวละครออกไปอย่างแม่ตายก็ได้ผมเฉยๆได้แต่ว่าอย่างน้อยมันต้องมีพาร์ทเอาชีวิตรอดดิเพราะหรือพาร์ทปริศนาก็ได้ว่าไททันมาจากไหนถูกไหมไททันช่วงแรกมันปริศนาของมันแรงมากที่พวกคุณหลงรักไททันช่วงแรกก็เพราะว่าปริศนาเฮ้ยไททันมาจากไหน
ทำไมต้องมีกำแพงอะไรพวกเนี้ยแต่เรื่องนี้ไม่มีเลยมีแต่ความรักแล้วก็มีสาวไม่รักชัดทรมานนะเอาจริงค่อนข้างดูแล้วทรมานเอางี้กูมีคำถามจะถามมึงละก่อนที่เราจะลงกันละเอาจริงมันก็ไม่มีค่อยมีอะไรพูดถึงละระหว่างเรื่องนี้กับฟูท่านมึงว่าไลฟ์ชัดอันไหนทรมานใจกว่ากันวะกูคิดอันนี้ขึ้นมาด้วยตอนกูดูอ่ะสำหรับฉันทรมานคนละแบบแต่ฟูลเมทัลดูแล้วเอนจอยกว่าอย่างน้อยคือมันก็ไม่ได้แบบดีมากอย่างนั้นมันดูสนุกแบบสนุกว่ะถึงแม้มันจะหลังๆมันจะแบบเปิดประตูอะไรก็ไม่รู้คุณพ่อทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันยังพอดูสนุกแล้วก็ที่สำคัญมันดูรู้เรื่องภาพมันก็เคลียร์แล้วมันก็รู้ด้วยว่ามันกำลังใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเข้าใจถึงมันจะเปลี่ยนแต่มันยังมีเส้นทางในการเดินคอหัวใจของฟูลเมทัลมันยังอยู่ถึงแม้มันจะใส่วิกคุยกันก็ตามแต่อันเนี้ยคอหัวใจมึงไม่อยู่เลยแม้แต่มึงไม่มีเหี้ยอะไรอยู่ในนั้นเลยมึงมีแค่ชุดกับเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติที่เหมือนเท่านั้นเองผมถามคุณเบนบ้างดูเรื่องนี้เราได้มุมมองอะไรบ้างเอามาใส่ในชีวิตเราโอ้โหมึงเหี้ยนะถามนี่กับกูอาจจะเป็นการพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเราดูฟูลเมทัลเราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของพี่น้องอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าผมจะไม่ยอมให้ใครมาพากเมียผมไปได้เป็นอันขาดไม่งั้นผมอาจจะต้องเป็นตะโกนว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะปกป้องเมียให้ดีที่สุดไม่ไหลตามคนเข้าไปในตึกผมจะปกป้องเมียผมถ้าเลือกไปได้ก็จะช่วยเด็กพร้อมกัน2 คนก็คือเอเลนและมิคาสะก็จะออกอุ้มเด็กเอาไว้จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังใช่ก็คือเราต้องแน่นอนเราต้องตั้งมั่นในสิ่งที่เราตัดสินใจอย่าไปโลเลโทษคนอื่นอย่างเช่นเราหลายๆไปคนอื่นเขาอยากตัวรอดเขาก็ปิดประตูไงแล้วไปโทษไอ้ขี้ขาดเปิดประตูอย่าทำอย่างงี้ไอหัวหน้าทีมอ่ะได้วลีนี่เลยนะตอนกอดมิคาสะแล้วเอเลนจะอยู่มันพูดอย่างงี้มึงรู้ป่ะเก่าของใครใหม่ของผมมันบอกไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมาเก่าของใครใหม่ของผมเสมอสำหรับมิคาสะแล้วก็อ่อนแอก็แพ้ไปเอเลนมันคือหนังรักเว้ยจริงๆมึงไปดูใหม่มันคือหนังรักในคาบสงครามไปดูใครจะไปดูใหม่ก็ไปกูไม่ไปแล้วคนนึงกูก็ไปดูใหม่เหมือนกันกูพอละคือดูมาแบบว่าหนังมันเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่งนะเอเลนแปลงร่างได้10 นาทีก่อนจบอ่ะมึงมาดูอะไรกันนะเอาจริงก่อนหน้าเนี่ยแล้วรู้สึกตัวเอเลนไม่ได้พัฒนาขึ้นด้วยมันก็จะเป็นเหมือนตัวที่มันกระโดดเหยียบมิดไซด์เลยสักอย่างจนถึงตอนจบมันก็ยังเป็นคนเดิมก็เป็นคนน่ารังเกียจแล้วก็ไม่น่าจะช่วยเหมือนเดิมแค่แปลงร่างได้แค่นั้นเลยไอ้เหี้ยดูภาค 2มาแล้วใช่ไหมดูแล้วฉันคิดโอ้โหพอแปลงร่างได้มันจะไม่ก่างหนักกว่าเดิมเลยเหรอโหพี่หนักกว่าเดิมแต่ในหลายความหมายว่ะอันนี้อาจจะต้องยกไว้ในพาร์ทหน้าจะได้รู้กันไอ้เหี้ยฮะมีพาร์ทหน้าด้วยเอาก็ต้องมีดิภาค 2อ่ะเราต้องดูภาค 2อ่ะฮัลโหลเบนเหรอลูกคิวเสียแล้วนะครับแม่สมองเขาไม่ไหวแล้วผมเข้าใจครับแม่ว่าแต่แม่ดูหรือยังครับแม่มึงเชื่อป่ะแม่กูก็จะพูดประโยคคอควายเหมือนกันกับกูนี่แหละมึงเชื่อกูเหอะจ่ากันจับนมกันอ่ะมึงหนังเหี้ยอะไรซีเรียสเรื่องการจับนมกันกูจะบ้าในรังเกียจซิงเกิลมัมไหมก็ไม่นะเครียดว่ะเหี้ยกูจะมาแคร์ซิงเกิลมัมเหี้ยอะไรนะสถานการณ์กูจะตายแล้วตลอดเวลาวะไม่ต้องแคร์เรื่องความรักด้วยซ้ำอ่ะถ้าจะเอาเหี้ยอะไรแบบสามารถทำอะไรไปเลยก็ได้แล้วจบงานก็แยกกันก็เหมือนกันเสือก็รู้อาจจะตายไม่ตายก็เสร็จก็จบก็แยกก็จะมาว้าวอนหาความรักเหี้ยอะไรในสนามรบกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยแม่งอยากให้มันดราม่าแล้วโรแมนติกไปพร้อมกันโอ้ยแค่นี้ดีกว่ากูไม่รู้จะถามอะไรมึงแล้วพี่กูเครียดว่ะสำหรับผมนี่เป็นล้อมวงที่ว่างเปล่ามากเลยนะผมไม่มีแม้แต่คำถามอะไรหรือคิดวิเคราะห์อะไรเลยพูดจริงๆขนาดผมร้อยตัวเองตกตะกอนแล้วผมยังไม่ตกเลยอ่ะอย่างฟูลเมทัลคิมิตอ่ะมันพอได้เว้ยขนาดมันเราด่ามันนะคลิปมันยังรู้สึกว่าดีกว่าเนี้ยจริงๆนะมันยังดีกว่าเนี้ยก็รู้สึกว่าละครเวทีพ็อปแบบเน้นไม่มีเก่าเลยใหม่ๆทั้งแต่มันยังมีหัวใจของฟูลเมทัลอยู่บ้างอ่ะพี่น้องรักกันอยากจะเอาชิ้นส่วนคืนมันก็ยังมีคอไอเดียของฟูลเมทัลอยู่ไงแต่อันนี้มันไม่มีเลยมันไม่มีคอยเดียของไททันอยู่เลยความอยากรู้อยากเห็นความอยากเป็นอิสระที่อะไรมันไม่มีเลยมันไปหมกมุ่นเรื่องความรักโดน NTR แม่เย็ดที่อะไรก็ไม่รู้ตัวเองเข้าไปเป็นเอเลนถ้าเจอแบบนั้นทำไงเจอแบบไหนเจอแบบบ้าเอ้ยมิคาสะยังไม่ตายก็ดีแล้วไม่ใช่
นี่สามจับ มึงจะออกไปตะโกนหน้าตึกไหม ไม่กูว่าดีจังเลยเธอยังไม่ตายอย่างน้อยเธอก็ยังไม่ตาย ใช่ไหมมันควรจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมอยากเก่งบินขึ้นไป บินขึ้นไปสิเบนจะบินขึ้นไปไหม กูถามคำถามเหี้ยอะไรเนี่ยกูก็ไม่รู้แต่ว่ากูอยากถามอ่ะ มึงมันไม่มีอะไรถามมึงก็ต้องถามไป กูขอโทษได้ไหมคือกูอยากได้อะไรคมๆสักอย่างก่อนลงกันแต่กูหาไม่เจออ่ะ เครื่องติดละก็หมดก็ได้ไม่ถามก็ได้ ผมไม่ได้ถามมึงพยายามจะถามเลยค่ะไอ้เหี้ย ก็เดี๋ยวเขาจะว่าดูคลิปนี้แล้วไม่ได้อะไรอ่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับเอาว่าผมจะตอบแล้วนี้ จริงมึงก็สนุกแหละมึงก็พยายามมาตอบ ถ้าเกิดว่ามีคนถามผมว่าบินไปเลยเบนผมก็จะบินครับพี่ผมก็จะบินผมก็จะไปตัดคอแทนท่านแล้วผมก็จะบอกว่าไม่ต้องพูดฉันจะทำอยู่แล้วเหรอหน้าผมก็พูดอย่างนี้พี่ผมทำอย่างนี้เลยผมทำอย่างนี้เลยไอคนเชียร์มวยก็โถ่บางทีคนเราก็สวยกันได้ไม่เป็นไรหรอกเนาะครับพี่โอเคขออภัยที่กูถามไปกูขอโทษด้วยคำตอบมึงยังไม่ได้อะไรกลับมาเลยอ่ะ ก่อนจบรายการผมขอถามพี่คำถามสุดท้ายแล้วติดไหมที่เป็นซิงเกิลมัม ก็ไม่นะกูตอบให้ก็ได้ก็ไม่นะคำถามเหี้ยอะไรเนี่ยมึงดูเรื่องไททันเยอะเกินไปแล้วนะเบนนะ แล้วถ้าเป็นพี่จะจับนมไหม ก็โอ้ยคำถามเหี้ยอะไรเนี่ยแต่เขาก็ดูกูเป็นคนไม่ดีหรอกถ้าเป็นผมไม่ดีมากครับพี่รู้ว่าผมถ้าจะจับผมจับมีดดีกว่าอุ้ยป้องกันปลอดภัยกว่าเยอะปลอดภัยนะบาดคมเลยพี่อันนี้คมเลยพี่จับมีดนี่คมเลยได้จับมีดมือดึงอีกมือนึงจับอะไรอีกมือนึงก็จับมีดเพราะมันมีมีด2 อันแล้วก็ลำใช่ลำถ้ารอดจากตรงนี้ไม่ได้ค่อยว่ากันเดี๋ยวมันค้างคาโอเคครับพี่ได้ก็มึงตอบดีว่ะถ้าหลังไมค์ค่อยว่ากันเบนโอเคพี่ไม่มีอะไรถามเลยพี่พูดจริงไม่ถามใช่ไม่มีอะไรแล้วหมดละไปก่อนเนาะประมาณนี้แหละคนดูเอื้อมละอาพวกมึงละคุยอะไรกันเนี่ยขออภัยมากๆสำหรับคำหยาบที่เกิดขึ้นในคลิปแล้วครับแล้วก็ขออภัยสำหรับการตะโกนที่คุณจะรู้สึกว่าไม่ชอบใช่ไหมก็ขออภัยด้วยแต่ว่ามันแบบเป็นอรรถรสในการคุยเนาะไม่ได้เกลียดชังหรืออะไรก็ตามเลยเป็นบริบทในการคุยให้คลิปนั้นสนุกเฉยๆก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคำหยาบแล้วก็คำที่ไม่ถูกใจหวังว่าคุณเจนจอยนะครับครับผมก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคุณโดนหลอกให้ไปดูแล้วล่ะไม่ได้เฮียอะไรเลยสัตว์ชั่วโมงนึงเนี่ยกูได้ยอดวิวเว้ยแต่คนดูไม่ได้สาระอะไรเลยเว้ยไม่ได้บุมบอมชิวิเคราะห์อะไรด้วยมันดูชอบเฮียอะไรกูไม่ชอบเอาเวลาชั่วโมงคือกูคืนมาผมเคยดูในเคเบิลสมัยเรียนมหาลัยนะ2015ใช่เรียนมหาลัยอยู่ก็รู้สึกว่ามันมั่วๆนัวๆนี่แหละแต่ดูไม่ได้จริงจังพอมาดูอีกก็แม่งนัวมั่วหนักกว่าที่จำได้ในตอนนั้นอีกนะครับเอาเป็นว่าก็จบคลิปก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าอยากได้ภาค2ก็คอมเมนต์กันเข้ามาด่วนๆเลยจะรีบจัดให้โดยไวเลยนะครับจะแบบจะไม่ให้รอนานขนาดนั้นอะไรอย่างงี้แล้วก็ใครชอบฉากไหนเป็นพิเศษในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับหรือว่ามีตัวละครโปรดอะไรอย่างงี้ไหมก็ลองเป็นกันขำๆเข้ามาแล้วกันหาพยายามหาเรื่องคุยกันหน่อยเอาเหมือนตอนนั้นไหมที่เราคุยเรื่องไททันในหรือนอกกำแพงที่คุณเบนบอกว่าใครดูจบแล้วพิมพ์ซาซาเกโยมาอุ้ยอันนี้พิมพ์อะไรพี่ถ้าใครดูจบแล้วพิมพ์ว่าบินขึ้นไปมาให้หน่อยอยากรู้ว่าทุกคนดูถึงไหนใครดูจบรหัสลับของพวกเราบินขึ้นไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมเบนจะอ่านแคนดี้บอยแล้วก็พี่คิวจากช่องดับเบิลคิวขอลาไปก่อนนะครับขอไปทำใจสงบสติอารมณ์สักครู่แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบินก่อนขอบคุณครับบ๊ายบายครับปล่อยลูกใจก่อนนะ